นายสเตฟานดูจาริโฆษกสหประชาชาติออกแถลงต่อผู้สื่อข่าวระบุว่าเจ้าหน้าที่ 11 คนขององค์กรถูกลักพาตัวเรากังวลอย่างมากเกี่ยวกับพัฒนาการเหล่านี้และเรากำลังพยายามขอคำชี้แจงจากหน่วยงานพฤตินัยของฮูตีเกี่ยวกับสถานการณ์ของการคุมขังเหล่านี้และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อให้แน่ใจว่าบุคลากรของสหประชาชาติเหล่านั้นจะสามารถเข้าถึงได้ทันทีเรากำลังดำเนินการตามช่องทางที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อประกันการปล่อยตัวของพวกเขาทั้งหมดอย่างปลอดภัยและอย่างไม่มีเงื่อนไขโดยเร็วที่สุดทั้งนี้จากข้อมูลขององค์การสหประชาชาติในบรรดาบุคคลทั้งหมด 11 คนมีอยู่ 9 คนที่เป็นผู้ชายและ 2 คนเป็นผู้หญิงพวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟกรมการอาหารโลกและยูเนสโกนอกจากนี้สำนักข่าวรอยเตอร์ยังรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวเป็นเจ้าหน้าที่ 3 คนของรัฐบาลเยเมนว่าหน่วยข่าวกรองฮูตียังได้จับกุมเจ้าหน้าที่ 3 คนของกลุ่มสนับสนุนประชาธิปไตยของสถาบันประชาธิปไตยแห่งชาติหรือ NDI ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสหรัฐและเจ้าหน้าที่ของกลุ่มสิทธิมนุษยชนในท้องถิ่นอีก 3 คนด้วยสำหรับเหตุผลเบื้องหลังการจับกุมเจ้าหน้าที่นั้นยังไม่ทราบแน่ชัดตามการรายงานของกลุ่มสิทธิมนุษยชนได้ระบุว่านับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในเยเมนเมื่อปี 2014 กลุ่มฮูตีได้ลักพาตัวจับตัวโดยพลการและทรมานพลเรือนหลายร้อยคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติและองค์กรพัฒนาเอกชนด้วยเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์หลายคนก็ถูกสังหารส่งผลให้หน่วยงานระหว่างประเทศต้องระงับการปฏิบัติงานชั่วคราวหรือถอนเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศออกเพื่อความปลอดภัยนอกจากนี้รัฐมนตรีกระทรวงสารสนเทศของเยเมนก็ยังเผยว่าก่อนหน้านี้กลุ่มฮูตีได้ลักพาตัวเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติหลายสิบคนซึ่งมีผู้ถูกลักพาตัวอย่างน้อย3คนในช่วง3ปีที่ผ่านมายังคงถูกควบคุมตัวเอาไว้อยู่ด้าน Human Rights Watch ก็ได้ออกมาประณามถึงเรื่องนี้โดยกล่าวว่าการที่กลุ่มเยเมนปฏิเสธที่จะเปิดเผยตำแหน่งของบุคคลที่ถูกจับกุมอาจเทียบได้กับการบังคับบุคคลให้สูญหายกลุ่มฮูตีควรปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติและกลุ่มอิสระอื่นๆที่ถูกควบคุมตัวอยู่ทันทีรวมถึงหยุดการกักขังตามอำเภอใจและบังคับการสูญหายของผู้คนด้วยการกักขังดังกล่าวไม่เพียงแต่จะโจมตีสิทธิของบุคคลเหล่านี้เท่านั้นแต่ยังบ่อนทำลายงานด้านมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนที่สำคัญของเยเมนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวเยเมนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานเช่นอาหารและน้ำได้อย่างเพียงพอขณะเดียวกันอัลมาซิราทีวีสถานีโทรทัศน์ในเครือฮูตีรายงานว่าสหรัฐและสหราชอาณาจักรได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ6ครั้งต่อเป้าหมายในเยเมนโดยการโจมตี4ครั้งมุ่งเป้าไปที่สนามบินโฮเดอิดะเมืองท่าหลักในทะเลแดงและเมืองท่าชาลิฟทางตอนเหนือของสนามบินขณะที่การโจมตีทางอากาศอีก2ครั้งได้โจมตีไปที่ภูมิภาคอัลเทราทางตอนเหนือของซานาเมืองหลวงเยเมนไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตในทันทีและทางกองทัพสหรัฐและสหราชอาณาจักรยังไม่ยืนยันการโจมตีดังกล่าวทั้งนี้กองทัพสหรัฐประกาศสกัดกั้นการโจมตีของกลุ่มฮูตีอยู่เป็นประจำและเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสหรัฐก็ได้ทำลายโดรนฮูตี8ลำที่ปล่อยเหนือทะเลแดงแต่วันเดียวกันนั้นทางกลุ่มเยเมนก็ได้เปิดปฏิบัติการทางทหารร่วมกับกลุ่มต่อต้านอิสลามในอิรักโดยมุ่งเป้าไปที่เรือที่จอดอยู่ตรงท่าเรือไฮฟาของอิสราเอลพร้อมกับระบุว่าปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้กับการสังหารหมู่ในเมืองราฟามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ